สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำอะไร มาดูกันเลยครับ นี่ครับผม แม่ครับ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนะคะ เนื้อเปื่อย ว้าว เส้นเล็ก ผ้าคีริ้วด้วย มีผ้าคีริ้วเนื้อเปื่อยด้วยค่ะ ได้มีเอ็นใส่ด้วยครับ โอ้โหน่ากินนี่มีผักอันนี้ ไปกินแก้ม กินแก้มได้ แม่สั่งเส้นเล็กลวก แม่ แล้วค่ะ สั่งเส้นเล็กลวกก็มาลองดูกันเลยครับปึ๊บมาครับแม่เดี๋ยวหกใส่มือแม่เอาอะไรบ้างครับ ทุกอย่าง ทุกอย่างถั่วงอกลวกไหมคะ ไม่ต้อง ไม่ลวกชอบกินถั่วงอกดิบ 30 หรือ 40 ครับเจ๊